สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมินนะคะในช่วง monthly roster การเปิดตารางบินในแต่ละเดือนนะคะก็นับไปมันก็เป็นเกือบ6 เดือนที่มินไม่ได้ทำหน้าที่เป็นลูกเรืออยู่บนฟ้านะคะแต่เอาเป็นว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะคะกลับมาโบยบินอีกครั้งกับสายการบินไทยแอร์เอเชียอย่างที่หลายๆคนทราบซึ่งลักษณะการบินของที่แอร์เอเชียเนี่ยมันจะเป็นการทำ quick turn ก็คือ quick turn around คือการที่บินนำเครื่องไปแล้วก็นำเครื่องกลับมาด้วยก็จะมีบินแบบไปกลับสั้นๆแค่2 ไฟล์ต่อวันหรืออาจจะไปกับสั้นๆแบบ4 ไฟล์ต่อวันหรือภาษาที่นี่เขาก็จะเรียกกันว่า2 แลนด์4 แลนด์อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าจะเป็น2 แลนด์อินเตอร์ก็หมายถึงแบบไปกลับไฟล์อินเตอร์ก็คือไฟล์ต่างประเทศนั่นเองเนาะการทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่รีบสับแบบเร็วๆกระชับฉับไวแต่ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องเสิร์ฟผู้โดยสารด้วยความใส่ใจนะคะทุกคนในทุกเที่ยวบินคือเราจะเน้นรูทบินเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะมีต่างจังหวัดใช่ไหมทุกคนก็บินไปกลับมินเบสอยู่ดอนเมืองนะคะก็จะเป็นดอนเมืองต่างจังหวัดดอนเมืองแล้วก็จะมีบินเป็นรูทเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเนาะก็จะมีอะไรมีลาวกัมพูชาสิงคโปร์พม่าอะไรอีกมาเลอินโดเวียดนามจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าที่เนี่ยจะมี layover แค่ที่เดียวนั่นก็คือเมืองฟุกุโอกะนะคะที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนนี้นะคะเดือนมีนาคมมินบินทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะคะตอนแรกเนี่ยตารางเปิดออกมาประมาณ76 ชั่วโมงนะคะทุกคนแต่ว่ามินมีการสับเปลี่ยนในระหว่างเดือนเยอะมากคือมินก็เพิ่งค้นพบตัวเองเหมือนกันว่ามินเหมาะกับการบินเช้านะคะเลยทำให้มินเป็นคนบินสายเช้าไปโดยปริยายมินก็เลยพยายามเหมือนแลกตารางเช้าเข้ามาแล้วเอาไฟล์บ่ายออกไปอะไรนะคะก็เอาเป็นว่ามีการแลกมีการเปลี่ยนอะไรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยณตอนนี้นะปัจจุบันยังไม่จบเดือนนะตารางบินก็เลยเหลืออยู่ประมาณ74 กว่าชั่วโมงนะคะ74 ชั่วโมงกว่าๆเนาะซึ่งยังไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในภายหลังไหมนะคะเพราะว่ายังไม่จบเดือนมีนาก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วก็ Duty Day เนี่ยก็คือวันที่เรามีหน้าที่อย่างเช่นรวมทั้งไฟลท์รวมทั้ง Standby เนี่ยทั้งหมด16 วันแบ่งเป็นวันที่ไปบิน14 วันแล้วก็วันที่ Standby อยู่บ้าน2 วันนะคะคือที่เนี่ยจะเป็น Standby อยู่บ้านนะคะทุกคนแล้วก็มี Day off นะคะ11 วันคือมินรู้สึกว่าเป็นตารางที่แบบบินกำลังดีไม่เหนื่อยจนเกินไปเป็นเหนื่อยที่แบบรับไหวสามารถมีแรงไปทำอย่างอื่นต่อได้หรือเปิดอาทิตย์แรกของเดือนมีนามาด้วยการบินติดกัน3 วันนะคะวันแรกเนี่ยเป็น4 แลนด์4 ไฟลท์บินไปตรังกับกระบี่นะคะก็ไปกลับเป็นทั้งหมด4 ไฟลท์เนาะมิ้นไปรีพอร์ตตั้งแต่6:50 ตอนเช้านะคะก็เปิดอาทิตย์มาด้วยการบินไฟล์เช้าต่อมาจริงๆวันที่2เนี่ยเป็นการบินไปฮ่องกงไปกลับแค่2 แลนด์นะคะแต่ว่ามิ้นแรกออกมิ้นไปเอาออฟเข้ามาจากเพื่อนอีกคนนะคะเพราะว่ามิ้นติดภารกิจไปงานแต่งเพื่อนสาวคนหนึ่งคนสนิทตั้งแต่สมัยมหาลัยเนาะก็เลยแบบโอเคต้องไปทำธุระนี้ให้ได้เพราะว่าเพื่อนคนนี้สำคัญมากๆกับชีวิตนะคะก็วันที่3มีบินไปเชียงรายขอนแก่นค่ะเป็น4 แลนด์เหมือนกันรีพอร์ตช่วงบ่าย10 นาทีนะคะอันเนี้ยจริงๆมินสังเกตตารางที่เปิดออกมาในแต่ละเดือนเนี่ยคือเขาพยายามเหมือนจะจัดไล่ไปเช่นวันแรกอาจจะบินเช้าวันที่2บินสายวันที่3บินบ่ายคือค่อยๆไต่ระดับเวลาแบบเช้าไปสายไปเย็นอะไรประมาณเนี้ยเป็นการไต่ระดับเวลาที่ค่อนข้างดีนะมันไม่ได้สวิงเป็นแบบวันนี้เช้าแล้วพรุ่งนี้ค่ำไปเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นการปรับตัวในการนอนของเรามันไม่ค่อยเอฟเฟกต์ไม่ค่อยแบบกระทบการนอนเรามากอะไรเงี้ยมินรู้สึกว่ามินนอนหลับเต็มอิ่มแล้วก็พักผ่อนได้เต็มที่มากๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีมากตั้งแต่กลับมาบินที่ไทยนะคะทุกคนต่อมาวันที่4ที่5ก็ออฟค่ะก็คือบิน3 วันแล้วก็หยุด2 วันเนาะแล้วก็อาทิตย์ถัดมาเลยวันที่6มินก็มีบินไป4 แลนด์นะคะไปอุดรค่ะทุกคนแล้วก็กระบี่ค่ะไปรีพอร์ตตั้งแต่6:15 ตอนเช้านะคะวันที่7ไปซีอานนะคะประเทศจีนเนาะไปรีพอร์ตตั้งแต่8:45ไฟล์ซีอานเนี่ยตอนแรกมินคิดว่าจะยุ่งมากแต่ว่ามันยุ่งช่วงเวลาบอร์ดก็คือเวลาที่ผู้โดยสารเข้าเครื่องมาแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมินคิดว่ามันไม่ได้แบบยุ่ง
เหยิงอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนเป็นไฟล์ยาวแล้วเขาก็กินนอนอยู่บนเครื่องกันคือมันไม่ได้ยุ่งวุ่นวายตลอดทั้งไฟล์อะไรอย่างนี้นะคะคือผู้โดยสารก็แบบสั่งอาหารสั่งของกินเยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามัน handle ได้แล้วด้วยความที่เราพูดภาษาจีนได้มันก็เหมือนเป็นการรื้อฟื้นภาษาจีนไปในตัวนะคะสำหรับเราซึ่งไฟล์เนี่ยก็มีพี่ลูกเรือจีนโดยเฉพาะเนี่ยเขาอะมาบินกับเราด้วยเพราะว่ามัน require ว่าจะต้องมีลูกเรือจีนอย่างน้อย1คนในเที่ยวบินที่มีการบินไปที่จีนเนาะประมาณนี้เฮ้ยทุกคนอากาศร้อนมากจนมิ้นเหงื่อออกแบบเหงื่อไหล วันที่8นะมิ้นบินเชียงใหม่แค่2แลนด์บินแค่ไปกลับแล้วก็จบกลับบ้านเลยรีพอร์ตก็ประมาณบ่าย 1:40 ซึ่งชิลมากทุกคนแบบชิลสุดๆแล้วก็วันที่9มิ้นก็มีบินแค่2แลนด์เหมือนกันไปปีนังนะคะรีพอร์ตช่วง4 โมงเย็นก็เป็นไฟลท์ที่ไม่ยุ่งเหมือนกันสำหรับมินโอเคมากๆเลยนะคะกับไฟลท์ที่ผ่านมาตั้งแต่อาทิตย์2 อาทิตย์แรกของเดือนมีนาเนาะแล้วก็มาออฟอีกทีวันที่10วันที่11นะคะถ้าทุกคนสังเกตอะแพทเทิร์นการบินมันจะเป็นคล้ายๆกันคือบิน3วันหยุด2วันหรือว่าบิน4วันหยุด2วันนะมินเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยมมากแล้วก็ไม่รู้ว่าที่ไม่ยมอะเพราะว่าเราอะเคยทำงานในไฟลท์ยาวๆมาก่อนหรือเปล่ามันเลยทำให้พอเรามาทำไฟลท์สั้นๆแล้วมันจบวันไวอะมันยังมี energy มีพลังงานไปทำอย่างอื่นต่อแล้วบวกกับมินเป็นคนชอบออกกำลังกายมินก็เลยรู้สึกว่ามินรับความเหนื่อยแล้วก็การใช้พลังงานเยอะๆได้ในวันหนึ่งแล้วยังเหลือพลังงานไปทำอย่างอื่นต่ออะไรเงี้ยก็เลยแบบแฮปปี้มากๆนะตั้งแต่แบบกลับมาบินอะไรอย่างนี้ต่อมาวันที่12ค่ะมิ้นมีสแตนบายเป็นกะสแตนบายตั้งแต่ประมาณตี 2ถึงบ่าย 1แต่ว่ามินไม่โดนเรียกเลยทุกคนอาจจะเป็นเพราะว่าชั่วโมงการบินในเดือนเนี้ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเขาไม่ต้องดึงมิ้นไปเขาไปดึงคนที่ชั่วโมงน้อยกว่ามิ้นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน70กว่าชั่วโมงอันเนี้ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็รอดนะคะจากสแตนบายวันนั้นก็เลยได้เหมือนออฟติดกัน3วันไปโดยปริยายนะคะแต่ก็แอบลุ้นตัวโก่งอยู่ว่าจะโดนหรือเปล่านะแต่พอแบบสุดท้ายแล้วพอช่วงเวลาแบบบ่าย 1กว่ามินก็รู้สึกว่ารอดแล้วอะไรเงี้ยวันที่13ค่ะทุกคนก็มีบินไป4แลนด์นะคะไปเชียงใหม่ขอนแก่นค่ะเป็นไฟล์เช้าเหมือนเดิมมินไปรีพอร์ตที่ออฟฟิศ7:40นะคะแล้วก็วันที่14ไป2แลนด์ไปกัวลาลัมเปอร์นะคะออกจากบ้านเช้ามากๆเพราะว่ารีพอร์ตตั้งแต่ตี5:40นะคะทุกคนแล้วก็วันที่15-16เป็นวันที่ยมที่สุดแต่ว่ามิ้นต้องไปเพราะมิ้นเสียดายชั่วโมงเพราะมันเป็นการบินไปกลับเซี่ยงไฮ้แต่บินแบบข้ามคืนนะคะไปรีพอร์ตช่วง20:30ของวันที่15แล้วก็บินข้ามคืนกลับมาเช้าของวันที่16นะคะกลับมาประมาณ7 โมงเช้าเนาะไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันขาละ4 ชั่วโมงกว่านะคะมันเลยทำให้ยมเพราะว่าเราทำไฟลท์ทั้งขาไปขากลับแต่ช่วงเวลาที่เรา on duty มาทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยน่าจะประมาณ12 ชั่วโมงได้นะคะมันเลยทำให้เราค่อนข้างล้าแล้วบวกกับที่ผ่านมาเราบินแต่เช้ามาตลอดอันนี้เรามาบินข้ามคืนมันเลยเป็นอะไรที่แบบมันสับเปลี่ยนไวเกินไปแล้วปกติช่วง2 ทุ่มเป็นเวลาที่มิ้นหัวถึงหมอนแล้วแต่นี้ช่วง2 ทุ่มเป็นเวลาที่มิ้นไปรีพอร์ตเพื่อทำงานประมาณนั้นมันเลยแบบตลกตัวเองมากเพราะว่าพอแลนด์มาแล้วแบบยมมากแต่ว่าก็ฝืนสังขารมากนะคะเพราะว่าไม่อยากแลกออกชั่วโมงมันเยอะนะคะต่อมาเนี่ยก็ออฟเลยนะคะจริงๆวันที่16มาแลนด์เช้ามันก็เลยเป็นเหมือนวันออฟของเราไปโดยปริยายวันที่17-18ก็เป็นวันออฟนะคะ2 วันต่อมาอีกอาทิตย์นึงวันที่19นะคะก็มีบิน4แลนด์ส่วนใหญ่เปิดมาวันแรกของอาทิตย์ส่วนใหญ่มินจะได้4แลนด์ทั้งนั้นเลยนะคะก็ไปขอนแก่นภูเก็ตค่ะทุกคนไฟล์เช้านะคะรีพอร์ตตั้งแต่ตี 5:30ค่ะทุกคนคือตีไปว่ามินถึงสนามบินตี 4:30มินออกจากบ้านตี 3:30มินตื่นแต่ตี 3มาทุกคนนั่นแหละเป็นเวลาที่ทุกคนกำลังหลับสนิทเลยมินตื่นไปทำงานแล้วเนาะต่อมานะคะก็วันที่20ไปกระบี่แค่2แลนด์สั้นๆชิลๆแต่ว่าวันนั้นถ้ามินจำไม่ผิดที่มินจำได้พายุเข้าแล้วไฟลท์แบบดีเลย์ไปเกือบชั่วโมงเลยเพราะว่าเทคออฟไม่ได้นะคะฝนตกหนักมากและเป็นวันที่เทอร์บูเลนซ์หนักมากนะคะมินไปตั้งแต่เช้านะคะเป็นไฟลท์8 โมงแต่ว่ามินไปรีพอร์ต7 โมงเนาะเครื่องขึ้นแบบสั่นมากแล้วมินอยู่ตำแหน่งข้างหลังพอเรานั่งหลังเครื่องมันสั่นโครมไปโครมมาแบบเชคกี้มากนะคะทุกคนเป็นครั้งแรกของการบินแบบตั้งแต่มาบินกับแอร์เอที่มินรู้สึกแบบอยากจะอ้วกแบบ
ขึ้นไส้มากแต่ก็ฮึบไว้แค่2แลนด์วันที่21นะคะเป็นวันที่รีพอร์ตเช้าสุดและในเดือนมีนา5:10 นาทีนะคะไปฮ่องกง2แลนด์เท่านั้นทุกคนจริงๆไฟล์เนี่ยมินแรกเข้ามาก่อนหน้าเนี่ยมินมีฮ่องกงเหมือนกันแหละแต่ว่าไปรีพอร์ตตอน9 โมงเช้าแต่มีพี่คนหนึ่งโทรมาเสนอมินบอกว่าเนี่ยแบบน้องสนใจรับฮ่องกงตอนตี 5ไหมมินบอกได้ค่ะพี่โยนมาเลยอะไรเงี้ยก็เลยสลับกันนะคะมินก็เลยเลือกที่จะไปรีพอร์ตไวจบงานไวกลับบ้านไวนะคะแล้วก็วันที่22ก็คือเมื่อวานเนี่ยมินมีไปเทรนนิ่งที่ตึก Academy นะคะตึกที่มินไปเทรนก่อนหน้านั้นนั่นแหละเป็นการเทรนแค่วันเดียวนะคะก็เทรนเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการทำงานเป็นเทรนท็อปิกเบ็ดเตล็ดที่เขาไม่ได้สอนอยู่ในเทรนนิ่ง2 เดือนครึ่งที่ผ่านมาเนาะเขาก็เรียกเรากลับไปเทรนวันหนึ่งท่วนสั้นๆก็ทุกคนคือแฮปปี้ดีใจที่ได้กลับไปเจอเพื่อนไปเม้ามอยไปเล่าไปแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอกันตลอดแบบ3 สัปดาห์กว่าๆนะคะตั้งแต่เราเริ่มบินมาเนาะวันที่23 24ก็คือตอนนี้เลยเนาะเป็นวัน day off ของมินนะคะก็มีภารกิจที่ต้องทำหลายอย่างมากส่วนใหญ่วัน day off ของมินก็จะเต็มไปด้วยการซักผ้าทำความสะอาดแล้วก็อัดคลิป YouTube แล้วก็ไปทำธุระต่างๆนานาอย่างธุระของแม่ธุระของน้องหรืออะไรที่จะต้องให้มินขับรถพาไปนะคะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นงานรับปริญญาของน้องสาวมินก็ต้องไปร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นวันออฟที่ปกติมินไม่ค่อยได้ออฟหรอกก็มีนั่นมีนี่ทำไปเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าเราก็แฮปปี้ที่เราได้ทำนั่นแหละเพราะว่าเราเป็นคนอยู่ไม่สุขอยู่ไม่นิ่ง25 26 27เนี่ยเป็นการบินที่ชิลที่สุดแหละเพราะว่า25เนี่ยมินจะบินแค่2แลนด์ไปสิงคโปร์นะคะรีพอร์ตตอน6 โมงเช้าก็จะเลิกงานไวมากๆเลยแหละแล้วมินก็จะมีบินไปบุรีรัมย์นะคะแค่2แลนด์ก็เป็นไฟล์เช้าไปรีพอร์ตตั้งแต่ช่วง6 โมง 10 นาทีนะคะกลับบ้านไวอีกแล้วเนาะแล้วก็วันที่27มินก็จะมีบิน2แลนด์ไปที่นครพนมนะคะทุกคนก็กลับบ้านไวเหมือนกันกลับบ้านแต่10 โมง 11 โมงครึ่งอะไรเงี้ยคือทำงานแบบชิลมากสำหรับมินคือพอกลับบ้านไวมินก็ได้มีเวลามาแบบเล่นกับน้องหมามาแบบรดน้ำต้นไม้มาโยคะมาทำโน่นทำนี่ต่อนะคะออกกำลังกายหรือว่าแบบกลับมาพักผ่อนมาอ่านหนังสือเนาะคือมีอะไรให้ทำเยอะมากสำหรับมินแล้วก็หลังจากนั้น28 29ก็ออฟอีก2 วันนะคะแล้วก็วันที่30ก็เตรียมตัวสแตนด์บายอีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับก่อนหน้านี้เลยตี 2 ถึงบ่าย 1 ครึ่งนะคะแล้วก็วันสุดท้ายของเดือนมีนาเนี่ยจะเป็น4แลนด์นะคะไปเชียงใหม่ภูเก็ตนะคะก็ไปรีพอร์ตตั้งแต่8 โมง 15อันนี้ก็เป็นตารางทั้งหมดของในเดือนมีนาเดือนนี้นะทุกคนมินรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมินแล้วก็คิดว่าแปลกใหม่สำหรับคนดูด้วยแหละกับการที่เห็นมินมาบินที่ไทยเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะมาลุ้นกันกับมินใช่ป่ะว่าจะได้ไปเลย์โอเวอร์ที่ไหนบ้างประเทศอะไรบ้างนะตอนเนี้ยก็มาดูกันว่าเราจะบินไปต่างจังหวัดที่ไหนบ้างแล้วเราอาจจะบังเอิญเจอกันสักวันนะคะบนเที่ยวบินคือมินรู้สึกยินดีมากๆกับหลายๆคนที่เข้ามาทักทายกันแล้วก็บอกว่าแบบกำลังติดตามช่องอยู่นะคะคือมินรู้สึกว่ามันเป็นกำลังใจที่แบบที่ผลักดันให้มินอยากจะส่งต่อพลังงาน energy ดีๆให้กับทุกๆคนทางบ้านอะไรเงี้ยมินรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนที่ทำช่องเพื่อที่จะเป็นเซเลบหรือเพื่อที่จะเป็นคนดังแต่ว่ามินทำช่องเพื่อที่จะอยากแชร์พลังงานอยากแชร์ข้อมูลให้กับหลายๆคนที่อาจจะ lost อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องไปหาดูจากไหนหรือว่าไม่มีใครให้กำลังใจอะไรเงี้ยมินรู้สึกว่ามินอยากให้ช่องเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งแรงผลักดันแล้วก็หนึ่ง energy ดีๆที่หลายๆคนได้เข้ามาดูแล้วก็ได้รับพลังงานบวกๆไปนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามาทักทายกันแล้วก็คนที่ติดตามกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลายๆปีนะคะก็ได้เห็นการเติบโตของมิ้นไปในทุกๆวันในทุกๆเดือนทุกๆปีเนาะจนมิ้นกลายมาเป็นเวอร์ชันแบบทุกวันนี้นะคะก็รอติดตามชีวิตการบินในไทยของมิ้นไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะตอนเนี้ยโซฟาโซกู๊ดมากๆแบบแฮปปี้มากๆนะคะกับชีวิตที่ได้กลับมาอยู่ที่ไทยแล้วก็บินที่นี่จัดตารางชีวิตตัวเองได้ดีมากๆแล้วก็ไม่มีอาการเจ็ตแลกหรือว่าฟาทีกจากการไปบินไฟล์ยาวๆแบบที่ผ่านมาแล้วทุกคนคือเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ได้ฟังให้ได้ชมกันอีกคลิปถัดๆไปนะคะว่าความรู้สึกของการกลับมาบินที่ไทยเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันแตกต่างกับ
ตอนเราบินนอกยังไงนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคนบ๊ายบาย